สวัสดีค่ะหอยนางรมก็เรียบร้อยแล้วนะคะแกะออกมาแล้วแบบว่าทุลักทุเลมากเลยค่ะกว่าจะได้กินลำบากมากเพราะว่าไม่เคยแกะเลยก็ตอนอยู่เมืองไทยก็จะกินแบบว่าสำเร็จเลยเนาะเพราะว่าง่ายดายตัวมาอยู่เนี่ยต้องทำเองอะไรเองแล้วก็กว่าจะแกะได้แต่ละตัวโหยแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะก็ครั้งแรกเนาะมันก็เป็นธรรมดาเดี๋ยวจะต่อไปเราก็ชินเอง เพราะว่าเราจะต้องกินบ่อยก็วันนี้จะมากินกับส้มตำค่ะอยากกินส้มตำมากโอ้ยเนี่ยค่ะอืมขอกินคู่กับส้มตำเลยไม่ได้กลิ่นหอมมากเลยอะกลิ่นหอมแบบว่าเหมือนน้ำหอมเลยอะค่ะกลิ่นมันอะเนี่ยเดี๋ยวว่าจะไปเก็บกับน้องชายเอ้ยกับแฟนของน้องชายอะค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนไปเก็บประจำอยู่แล้วแต่ว่าที่เนี่ยมันจะมีกฎหมายอย่างหนึ่งว่า ถ้าเราไม่มีแบบว่าลายเซ็นเราก็ไปเก็บไอ้พวกนี้ไม่ได้ค่ะเขาต้องห้ามมันเนาะก็เลยเดี๋ยวไปช่วยแฟนไปช่วยแฟนน้องชายเก็บเอาเดี๋ยวไปดูค่ะไปดูเขาเก็บอย่างว่าแหละที่นี่ของทะเลบางอย่างก็ห้ามนะคะห้ามคนทั่วไปเก็บแล้วก็เขาจะกำหนดเวลาด้วยนะคะสมมุติว่า10 วันให้ไปเก็บทีนึงอะไรประมาณเนี้ยไม่ได้ไปเก็บกันทุกวันนะคะก็นี่เขาให้มากินก็ดีมากเลยครับกินมันหอมหอมไงไม่รู้เนาะถึงเขาบอกว่าช่วงประมาณปลายเดือนนี้ค่ะจะไปเก็บได้อีกทีนึงเดี๋ยวเราจะเพราะว่าสอบเสร็จแล้วแหละเดี๋ยวก็จะไปเก็บกับเขาเลยไม่ไกลบ้านด้วยนะคะขับรถไปประมาณ5 นาทีอร่อยอ่ะนับดูแล้วค่ะได้มาประมาณ18 ตัวใช่ก็เดี๋ยวแบ่งกินทีละหน่อยอันนี้กินอยู่ประมาณ6 ตัวอยากกินน้ำจิ้มแต่บ้านเราเนาะคู่กันกับกระถินอะไรเงี้ยน้ำจิ้มรสจัดหอมเจียวโอ้ยอยากกิน
กินแต่อาหารทะเลบ่อยๆนี่คอเลสเตอรอลขึ้นแน่เลยที่เขาให้มาตัวก็ธรรมดานะไม่ค่อยใหญ่แต่ถ้าเอาตอนที่เขาเอาไปขายตัวใหญ่มากเดี๋ยวถ่ายวิดีโอมาให้ดูตัวสุดท้ายแล้วนะคะเนี่ยหวานมากเลยกลิ่นหอมเกี่ยงวันนี้เรียนหนักมากรู้สึกเหนื่อยๆไม่รู้ว่ามันเรียนติดต่อกันหลายวันนะเนาะแล้วก็ทั้งเช้าทั้งเย็นโอ้ยแต่อยากให้จบไปเร็วๆเหนื่อยค่ะก็นะคะ เดี๋ยวคลิปกินหอยนางรมเนี่ยขอจบไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าว่าจะพาไปเที่ยวไหนเพราะว่าช่วงเนี้ยอากาศเริ่มดีแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาออกไปข้างนอกดูพวกผลไม้ตอนนี้ผลไม้กำลังผลไม้ฤดูร้อนนะคะกำลังเริ่มออกแล้วเนาะก็เดี๋ยวคลิปหน้าติดตามกันด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ